สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเล็กนะคะใน Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะเป็นเมนูแกงเห็ดค่ะแกงเห็ดใบย่านางนะคะเราจะพบเห็นได้ทั่วไปเลยค่ะยิ่งโดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้นะคะเห็ดออกมาขายเต็มท้องตลาดเลยส่วนผสมมีอะไรบ้างและทำง่ายแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะเรามาดูส่วนผสมของแกงเห็ดกันนะคะเริ่มด้วยเห็ดขอนค่ะเห็ดนางฟ้าค่ะเห็ดหูหนูและเห็ดฟางค่ะน้ำใบย่านางค่ะพริกแดงหอมแดงค่ะน้ำปลาแล้วก็เติมน้ำปลาเล็กน้อยค่ะนอกจากเห็ดแล้วนะคะเรายังสามารถเติมผักต่างๆลงไปได้อีกนะคะได้แก่บวบลาวค่ะฟักทองค่ะปิดท้ายด้วยชะอมและใบแมงลักค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มลงมือทำเมนูแกงเห็ดกันเลยนะคะสำหรับเมนูแกงเห็ดนะคะวันนี้เราแนะนำเป็นเมนูพารวยเนาะซึ่งจริงๆแล้วเห็ดเนี่ยเราจะใส่เห็ดอะไรก็ได้นะคะวันนี้เล็กมีเห็ดทั้งหมด4สหายด้วยกันก็คือมีเห็ดค้อนเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดฟางนะคะหน้าฝนแบบนี้เห็ดก็จะออกเยอะมากเลยวันนี้เราจะแกงเห็ดแบบใส่ใบย่านางกันนะคะก็เริ่มจากการที่เราคั้นน้ำใบย่านางก่อนเนาะให้เป็นได้สีเขียวๆแบบนี้นะคะก็เทลงไปเลยค่ะอันนี้เป็นน้ำใบย่านางแบบเข้มข้นนะคะก็คือในอัตราส่วนที่เล็กใช้ใบย่านางเนี่ยแบบใบย่านาง1เถานะคะ1กรัม10 บาทที่เขาขายเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาทำเป็นน้ำใบย่านางแบบเข้มข้นเนี่ยได้ประมาณ 4-5 ถ้วยเลยล่ะค่ะแล้วก็เราก็ใส่น้ำเปล่านะคะในอีก1อัตราส่วนเท่ากันค่ะเราก็จะต้มจนเดือดนะคะจริงเราลดอัตราส่วนน้ำใบย่านางลงหน่อยก็ได้นะคะถ้ามันดูแบบเข้มข้นมากอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราแบบวัตถุดิบในส่วนของใบย่านางเนี่ยต้นทุนเราก็จะยิ่งถูกลงไปอีกค่ะเติมเกลือเล็กน้อยนะคะหลังจากที่เราเติมเกลือไปแล้วนะคะน้ำเริ่มเดือดเล็กน้อยเนี่ยเราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ 1-2 ต้นนะคะหอมแดงพริกค่ะถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่ประมาณ1 ช้อนค่ะเอาละค่ะหลังจากที่น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาปรุงรสค่ะเติมน้ำปลาร้าลงไปค่ะใส่น้ำปลาร้าสัก3 ช้อนละกันแล้วก็น้ำปลานะคะน้ำปลาร้า3น้ำปลา1 ส่วนค่ะถ้าปลาร้าเค็มอยู่แล้วก็อาจจะลดลงเหลือ2 ส่วนก็ได้นะคะแล้วก็น้ำปลาก็ลดลงครึ่งหนึ่งค่ะเหลือแค่ครึ่งช้อนพอหลังจากที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆแกงเห็ดเนี่ยปรุงรสไม่ยากเลยมีแค่น้ำปลาร้าน้ำปลานะคะเท่านั้นเองส่วนผสมอื่นเราก็ไม่ได้ใส่แล้วนะคะเพราะว่าความเข้มข้นของปลาร้าเนี่ยมันก็ทำให้แกงเห็ดเนาะนัวขึ้นทีนี้ในส่วนของเห็ดนะคะวันนี้อย่างที่บอกว่าเล็กมีเห็ดทั้งหมด4เห็ดด้วยกันเทคนิคค่ะสำหรับถ้าเราเป็นแม่ค้าเนาะเป็นคนขายเราก็จะเลือกเห็ดที่เราซื้อมาต้นทุนถูกเนี่ยเราก็จะใส่เห็ดนั้นในปริมาณที่เยอะหน่อยอย่างวันนี้เล็กได้เห็ดขอนมานะคะซึ่งไม่แพงเลยตะกร้าใหญ่20 บาทเท่านั้นเองแล้วก็จะมีเห็ดนางฟ้าค่ะเห็ดหูหนูนี้ก็ราคาถูกมากนะคะแล้วก็จะเป็นเห็ดฟางค่ะ
เห็ดฟางก็อาจจะใส่น้อยหน่อยถ้าสมมุติว่าในหน้านั้นเนี่ยเห็ดฟางมีราคาสูงนะคะเราก็อาจจะใส่นิดเดียวหรือจริงๆคุณผู้ชมที่เป็นแม่ค้านะคะถ้าหาเห็ดอะไรได้ในแบบที่ต้นทุนถูกก็เอามาเพิ่มหรือถ้าอยากเพิ่มมูลค่าขายมากกว่า 35-40 บาทอยากจะขายไปถึงราคา50 บาทก็จะเพิ่มเห็ดออรินจิเข้ามาก็ได้นะคะตรงนี้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของเล็กเองซึ่งแม่ค้าก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ค่ะ1ตะกร้านี้ก็คือเพียงพอละสำหรับ1หม้อที่เล็กต้มนะคะทีนี้เล็กจะใส่ผักที่สุกย่างลงไปก่อนก็คือฟักทองนะคะวันนี้เล็กใช้ฟักทองกับบวบลาวนะคะเป็นตัวเพิ่มมูลค่าให้แกงเห็ดเนี้ยมันมี texture ของผักอื่นๆลงไปด้วยนะคะก็เป็นเทคนิคการขายละค่ะแต่ถ้าเราทำกินอยู่บ้านเราไม่ชอบเราไม่ใส่ก็ได้ค่ะนี้เราใส่เพื่อเพิ่มปริมาณเท่านั้นเองซึ่งจริงๆฟักทองก็ราคาถูกมากนะคะลูกหนึ่งได้เยอะด้วยนี่แหละค่ะเดี๋ยวให้ฟักทองสุกก่อนแล้วก็เล็กจะเอาเห็ดลงทีเดียวเลยโอเคค่ะหลังจากที่ฟักทองนะคะเราเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะสีสหายของเราเยอะเหมือนกันโอเคค่ะทีนี้ก็รอให้เห็ดสุกเนาะพอหลังจากที่เห็ดสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะปิดท้ายด้วยชะอมแล้วก็ใบแมงลักค่ะหลังจากที่เห็ดนะคะเราเริ่มงวดลงไปนะคะในหม้อเรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยใบชะอมแล้วก็ใบแมงลักค่ะใส่ลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะปิดไฟเลยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพารวยนะคะแกงเห็ดใบยะนางค่ะต้นทุนสำหรับเมนูนี้นะคะวันนี้เล็กใช้เห็ดสีสหายนะคะต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 20-25 บาทค่ะสำหรับราคาขายนะคะสามารถขายได้ตั้งแต่40จนถึง50 บาทเลยคุณผู้ชมนะคะถ้าอยากที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับแกงเห็ดนี้นะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเห็ดได้นะคะในส่วนของชนิดของเห็ดนะคะที่มีมูลค่ามากขึ้นก็สามารถที่จะขายได้ในราคาที่สูงขึ้นนะคะสำหรับอัตราส่วนและวิธีการทำนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เลิกลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ